ไทยวัสดุก็จะเป็นตัวนี้ครับแปลงฐานแต่ว่าในส่วนของผมจะลองทำการเปลี่ยนดูนะครับอันนี้เป็นตัวสวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับสำหรับวันนี้ครับผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมสว่านไฟฟ้าด้วยตัวเองของผมครับซึ่งก็เป็นสว่านไฟฟ้ายี่ห้อบอสรุ่น GSB 10RE ซึ่งผมก็ได้มีการใช้งานสว่านตัวนี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วในส่วนของการทำบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมก็ใช้สว่านตัวนี้แหละครับในการทำงานก็ด้วยความที่ว่าผมไม่อยากจะซื้อใหม่นะครับก็เสียดายตังค์ก็เลยอยากจะลองซ่อมดูซึ่งอาการของมันก็คือว่าเวลาทำงานไปเนี่ยกดสตาร์ทแล้วมันไม่หมุนนะครับผมก็เลยลองมาหาวิธีดูว่าจะมีวิธีการอะไรบ้างที่พอจะซ่อมมันได้เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันในคลิปเลยนะครับว่าผมมีวิธีการยังไงครับครับก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายไปเกี่ยวกับตัวสว่านคู่กายของผมมันพังไปนะครับปัญหามันก็คือเวลาทำงานไปตรงบริเวณเนี้ยมันมีไฟสปาร์คขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็กดสตาร์ทตรงเนี้ยมันไม่ทำงานเลยนะครับซึ่งเป็นสว่านบอสของผมใช้งานมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับก็จากที่ผมมีการศึกษาข้อมูลใน YouTube นะครับก็พบว่าน่าจะเป็นจุดของจุดนี้ครับจุดที่เป็นแปลงถ่านตรงนี้ครับจุดเนี้ย1 กับ 2ตรงนี้ครับมันน่าจะหมดนะครับซึ่งผมก็เลยไปทำการซื้อมานะครับที่ไทยวัสดุก็จะเป็นตัวนี้ครับแปลงถ่านแต่ว่าในส่วนของตัวบอสเนี่ยครับมันค่อนข้างแปลกคือตัวแปลงถ่านตรงนี้มันจะไม่มีสายนะครับมันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าผมต้องไปซื้อตัวยี่ห้ออื่นแล้วมาตัดสายทองแดงนี้ออกแล้วมาใส่นะครับใส่ตรงจุดนี้ซึ่งตรงนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงถ่านไปแล้วครับก็มาเช็คการทำงานดูปรากฏว่ายังใช้ไม่ได้นะครับคิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ปัญหาตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวต้องลองหาวิธีการใหม่และเนื่องจากเคสนี้เกินความสามารถของผมนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะซ่อมต่อได้ก็เลยส่งให้ทางช่างไฟซ่อมเช็คให้ผมดูครับซึ่งทางช่างเนี่ยบอกผมว่าไอ้ตัวสายไฟตัวนี้ครับมันขาดในนะครับไม่รู้ว่าขาดตรงไหนนะครับก็เลยทำการเปลี่ยนตัวนี้ให้ผมก็เสียค่าใช้จ่ายไป200 บาทนะครับแต่ทีนี้ในส่วนของพอเปลี่ยนแล้วปั๊บเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ครับแต่ว่ามันหมุนได้ทางเดียวคือหมุนตามเข็มนะครับเพราะว่าไอ้ตัวสวิตช์ตัวนี้ครับมันเสียด้วยสวิตช์ตัวนี้ใช้สำหรับหมุนตามเข็มกับทวนเข็มนะครับมันเสียไม่มีอะไหล่เปลี่ยนก็เลยจำเป็นต้องทำการสั่งจาก Shopee ครับซึ่งผมก็เลยสั่งมาแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ5 วันนะครับก็ได้สแปร์ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนดูครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับหลังจากถอดมาแล้วครับผมจะลองทำการเปลี่ยนดูนะครับอันนี้เป็นตัวเก่าครับอันนี้เป็นตัวใหม่ครับจะลองเปลี่ยนดูตรงจุดนี้ลองดูครับหลังจากทำการเปลี่ยนตัวขาปัดสวิตช์ซ้ายขวาไปแล้วตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูครับว่ามันจะมีผลอะไรไหมนะครับอันนี้โอเคครับมันมีการหมุนตามเข็มเหมือนเดิมนะครับนี่ผมจะลองกดเพื่อที่จะให้มันหมุนทวนเข็มดูนะครับปรากฏว่ามันก็ยังหมุนตามเข็มอยู่ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรครับเดี๋ยวต้องขอเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องมาลองถอดตัว cover สว่านไฟฟ้าออกทีนึงครับแล้วก็มาเช็คตัวนี้ครับตัวปัดสวิตช์ควบคุมการหมุนซ้ายขวาของหัวสว่านนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมใส่เข้าไปแล้วมันต่ำไปก็เลยมาดันขึ้นให้มันขึ้นไปสุดตรงนี้ครับให้มันมาแตะกระเดื่องตรงนี้ซึ่งก็จะทำให้ในส่วนของการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยครับเปลี่ยนตำแหน่งการควบคุมสวิตช์หมุนซ้ายขวาเนี่ยมันมีการหมุนขึ้นนะครับซึ่งตอนแรกผมใส่ต่ำไปมันไม่แตะนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยครับมันมีการหมุนขึ้นอย่างนี้ครับซึ่งตรงนี้คือถูกต้องเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่าหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถหมุนซ้ายขวาได้หรือไม่หลังจากที่ผมมีการกดตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมมีการปรับสวิตช์ซ้ายขวาตรงจุดนี้ไปครับก็เดี๋ยวลองจะมาทดสอบกันครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองกดสวิตช์เพื่อที่จะให้มันหมุนตามเข็มก่อนนะครับเราก็เห็นว่าหมุนตามเข็มแล้วนะครับทีนี้ก็จะมากดตัวปัดสวิตช์ขึ้นมานะครับให้เป็นหมุนทวนเข็มนะครับก็จะเห็นว่าหมุนทวนเข็มแล้วนะครับก็สรุปสามารถใช้งานได้ครับสำหรับการซ่อมสว่านไฟฟ้าด้วยตัวเองของผมก็ที่มีการเปลี่ยนอะไหล่ไปก็คือจะมีตัวนี้ครับแปลงฐานนะครับตรงจุดนี้ครับแล้วก็จะมีตัวสายไฟนะครับสายไฟตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวปัดสวิตช์ซ้ายขวาในจุดนี้ไปครับก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการซ่อมสว่านไฟฟ้าด้วยตัวเองของผมครับซึ่งก็ต้องบอกครับว่าก็เป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่มีการซ่อมเองนะครับก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมมีการใช้ไปก็จะมีตัวแปลงถ่านครับราคาที่68 บาทมีตัวสายไฟกับปลั๊กครับก็คือ200 บาทแล้วก็จะมีตัวปัดสวิตช์ซ้ายขวาของตัวควบคุมการหมุนของสว่านนะครับที่160 บาทก็รวมกันก็คืออยู่ที่428 บาทนะครับก็ยังดีกว่าที่จะไปซื้อตัวใหม่1,000 กว่าบาทก็ประหยัดไปได้เกือบเป็นพันเลยครับก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปพิจารณาดูครับว่าสามารถที่จะทำได้ไหมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ